ลูกเอ๋ยกรรมที่ทำไว้ย่อมย้อนคืนแก่ตนทำดีได้สุขทำชั่วได้ทุกข์พระพุทธองค์ทรงวางศีลห้าไว้เป็นหลักคือไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่ผิดในกามไม่พูดเท็จและไม่มัวเมาศีลเปรียบดังรั้วกั้นใจให้สงบเย็นเรากราบพระธรรมเพราะเป็นแสงนำทางหากศรัทธาในธรรมชีวิตย่อมไม่หลงทาง